ในยุคกลางมีระบบที่สำคัญระบบหนึ่งที่ไม่ได้แค่กำหนดว่าใครอยู่สูงกว่าใครแต่ยังกำหนดเลยว่าใครที่จะมีสิทธิ์ครอบครองที่ดินใครที่จะต้องไปออกรบและใครที่จะต้องทำงานทั้งชีวิตเพื่อเลี้ยงคนทั้งระบบนี้คือระบบศักดินาหรือระบบฟิวดอลและทำไมคนในยุคนั้นต้องอยู่ภายใต้ระบบศักดินาด้วยและถ้าจะไม่อยู่ได้ไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในเรื่องระบบศักดินาในยุคกลางต้องย้อนกลับไปในยุโรปหลังจากจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายซึ่งไม่ได้พังแค่เมืองหรือกองทัพแต่พังถึงแกนกลางของชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยกฎหมายและเศรษฐกิจที่เคยพึ่งพารัฐส่วนกลางเมื่อถนนเสื่อมโทรมการค้าต่างเมืองก็เริ่มหดตัวลงและทำให้การคุ้มครองจากภาครัฐไปไม่ถึงชนบททำให้ผู้คนต้องหาวิธีเอาตัวรอดและจะต้องหาคนที่จะมาปกป้องตัวเองได้และนี่ทำให้ระบบศักดินาค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นโครงสร้างหลักของยุโรปในช่วงศตวรรษที่9 ถึง 15โดยแก่นของมันคือการผูกความสัมพันธ์ทางสังคมและการเมืองเข้าด้วยกันกับที่ดินแลกเปลี่ยนกับการรับใช้ทางทหารและความจงรักภักดีซึ่งจุดเริ่มต้นของระบบศักดินาไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีแต่มาจากการหลอมรวม2วัฒนธรรมใหญ่นั่นก็คือจากโรมันและชนเผ่าชาวเยอรมันซึ่งที่ดินในยุคโรมันหลายแห่งทำงานเหมือนเป็นพื้นที่ของตัวเองโดยจะประกอบไปด้วยแรงงานคลังเก็บเสบียงมีพื้นที่เพาะปลูกและปศุสัตว์เมื่อรัฐส่วนกลางอ่อนแอและการค้าไม่ไหลเวียนทำให้ที่ดินแบบนี้ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นเพราะมันจะทำให้คนอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งตลาดหรือการค้าและนี่ก็เป็นรากฐานสำคัญที่จะพัฒนาต่อมาเป็นระบบแมนเนอร์ในยุคกลางที่เป็นชุมชนชนบทที่อยู่รอบคฤหาสน์ของลอร์ดและเป็นพื้นที่เกษตรกรรมในส่วนของฝั่งเยอรมันและโลกของชนเผ่าพวกเขาจะมีพิธีกรรมเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างหัวหน้าเผ่ากับนักรบที่เรียกว่าคูมิตาตุสโดยที่นักรบจะสาบานว่าจะซื่อสัตย์และสู้ตายให้กับหัวหน้าซึ่งหัวหน้าก็จะตอบแทนด้วยอาหารของรางวัลและเกียรติยศความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ใช่ระบบแบบเงินเดือนแต่เป็นระบบคำสัตย์กับการอุปถัมภ์และเมื่อชนเผ่าเยอรมันมีบทบาทมากขึ้นสายสัมพันธ์ระหว่างนักรบกับหัวหน้าเผ่าก็พัฒนาขึ้นเป็นระบบที่เรียกว่าวาสซิลูดมันคือความเป็นบริวารสวามิภักดิ์ที่ผูกพันกันด้วยคำปฏิญาณและค่อยๆผูกเข้ากับที่ดินอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆพอมาถึงช่วงศตวรรษที่8 ถึง 9ภายใต้การปกครองของพระเจ้าชาวเยอรมันได้มีการมอบที่ดินเป็นรางวัลให้แก่ผู้ที่พักดีเพราะในยุคนั้นเงินตราก็ยังไม่ค่อยคล่องการค้ายังไม่มั่นคงรัฐจึงจ่ายค่าตอบแทนด้วยที่ดินและสิทธิในการใช้ประโยชน์จากที่ดินผู้ที่ได้ที่ดินก็จะต้องตอบแทนด้วยการช่วยรบช่วยปกครองและช่วยรักษาความสงบในพื้นที่แต่เมื่ออาณาจักรคาโรลิงเจียนแตกสลายในช่วงศตวรรษที่9อำนาจส่วนกลางที่เคยคุมการให้ที่ดินและการเรียกกำลังพลก็อ่อนแรงลงทำให้ที่ดินและอำนาจการปกครองจึงตกไปอยู่ในมือของขุนนางท้องถิ่นอย่างเต็มตัวสิ่งที่เคยเป็นแค่รางวัลชั่วคราวก็ค่อยๆกลายเป็นการยึดครองแบบเบ็ดเสร็จและในหลายพื้นที่พัฒนาไปถึงขั้นมีการสืบทอดอำนาจกันได้ทำให้ขุนนางท้องถิ่นกลายเป็นผู้มีอำนาจจริงๆในชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่และสิ่งที่ทำให้ผู้คนอยากอยู่ในระบบศักดินามากขึ้นนั่นก็คือภัยคุกคามที่มาจากภายนอกยุโรปในศตวรรษที่9 ถึง 10ต้องเผชิญกับการบุกปล้นการรุกรานจากหลายกลุ่มทั้งไวกิ้งตามชายฝั่งและแม่น้ำชนเผ่าฮังการีจากทางตะวันออกและชาวซาราเซนในบางพื้นที่ทางใต้และเมื่อกษัตริย์ไม่สามารถคุ้มครองทุกหมู่บ้านได้ชาวบ้านจึงต้องหาที่พึ่งพาที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือป้อมปราสาทและกองกำลังของผู้ที่มีอำนาจในพื้นที่ทำให้ผู้คนยอมแลกเสรีภาพบางส่วนเพื่อความปลอดภัยซึ่งจะใช้แรงงานและผลผลิตเพื่อสิทธิในการอยู่ใต้การคุ้มครองและนี่คือสภาพแวดล้อมที่ทำให้ระบบศักดินากลายเป็นทางออกของสังคมในยุคที่รัฐไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และเมื่อระบบศักดินาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างหัวใจสำคัญของระบบศักดินานั่นก็คือฟีฟซึ่งหมายถึงที่ดินหรือสิทธิในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากที่ดินเดี๋ยวเรามาดูพีระมิดของระบบศักดินากันบนสุดของพีระมิดนั่นก็คือกษัตริย์ในทางทฤษฎีทางกฎหมายกษัตริย์เป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดของอาณาจักรแต่ในทางปฏิบัติกษัตริย์ไม่สามารถบริหารทุกพื้นที่ด้วยตัวเองได้จึงต้องมอบที่ดินให้กับขุนนางชั้นสูงในการดูแลที่ดินแทนตนเองแต่ก็ยังสามารถเรียกเอาของบรรณาการจากเมืองนั้นๆได้อย่างเช่นกองกำลังทหารการเงินและการสนับสนุนทางการเมืองอย่างไรก็ตามในโลกของระบบศักดินาทำให้กษัตริย์ต้องต่อรองตลอดเวลาเพราะขุนนางที่ถือที่ดินและมีทหารเป็นของตัวเองสามารถแข่งข้อและก่อกบฏได้ทุกเมื่อทำให้จะต้องต่อรองและบริหารจัดการให้ดีชั้นถัดมาคือชนชั้นขุนนางซึ่งเป็นผู้ถือครองที่ดินขนาดใหญ่และเป็นผู้ปกครองจริงในระดับท้องถิ่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามียศอะไรบ้างสำหรับขุนนางยศแรกดุ๊กนี่คือยศที่สูงที่สุดในบรรดาขุนนางแทบจะมีอำนาจเป็นรองแค่กษัตริย์บางครั้งก็จะมีกองทัพเป็นของตัวเองและมีอำนาจในดินแดนของตัวเองเกือบเด็ดขาดซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นเครือญาติกษัตริย์หรือเป็นเจ้าเมืองใหญ่ที่คุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนเจ้าเมืองใหญ่ยศรองลงมาเขาเป็นเหมือนมือขวาในการบริหารระดับภูมิภาคมีหน้าที่เก็บภาษีรักษากฎหมายและเกณฑ์พลมาช่วยกษัตริย์ในยามรบเป็นยศที่มีอิทธิพลมากในการบริหารบ้านเมืองถ้าเปรียบก็เหมือนผู้ว่าราชการจังหวัด
ยศต่อมาบารอนเป็นขุนนางที่ระดับต่ำที่สุดในบรรดาสภาขุนนางพวกเขาเป็นขุนนางในระดับปฏิบัติการที่จะได้รับมอบที่ดินมาจากกษัตริย์โดยตรงมีหน้าที่ดูแลหมู่บ้านปราสาทเล็กๆและต้องออกรบด้วยตัวเองพร้อมกับทหารในสังกัดและในส่วนคำว่าลอร์ดก็ไม่ได้หมายถึงยศแต่เป็นคำเรียกที่ใช้เรียกผู้มีอำนาจในการปกครองหรือใช้เป็นคำสุภาพในการเรียกขุนนางซึ่งขุนนางเหล่านี้มาพร้อมสิทธิ์ในการเก็บรายได้จัดการพื้นที่สร้างและดูแลป้อมปราการพร้อมทั้งควบคุมทรัพยากรในชุมชนและยังมีอำนาจในการตัดสินคดีผ่านศาลท้องถิ่นขุนนางเหล่านี้ยังต้องจัดเตรียมกองกำลังให้กับกษัตริย์เมื่อกษัตริย์เรียกแต่ในขณะเดียวกันขุนนางก็มีอำนาจในการแบ่งที่ดินต่อให้กับอัศวินของตัวเองทำให้เกิดเครือข่ายความสัมพันธ์หลายชั้นขุนนางก็จะมีอัศวินเป็นของตัวเองทำให้กลายเป็นโครงข่ายการปกครองแบบกระจายอำนาจที่ทั้งช่วยในการบริหารได้ในยุคที่รัฐไร้ความเข้มแข็งชั้นต่อมาคือด้านการทหารนั่นก็คืออัศวินเป็นนักรบมืออาชีพที่จะต้องฝึกฝนอย่างยาวนานก่อนได้รับตำแหน่งในการแต่งตั้งให้เป็นอัศวินแต่การเป็นอัศวินก็ต้องใช้ทุนที่สูงทั้งม้าเกราะอาวุธจึงต้องมีรายได้ประจำรองรับอัศวินจะมีที่ดินเป็นของตัวเองหรือที่เรียกว่าไนฟ์ฟีฟขนาดพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้และรักษาความพร้อมในการรบได้หน้าที่หลักของอัศวินคือการรับใช้ในสงครามนอกจากจะออกแรงรบแล้วอัศวินยังมีความเชื่อและประเพณีที่เรียกว่าชิวารีที่เน้นเกียรติยศความกล้าหาญความจงรักภักดีและการปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าประเพณีนี้จึงเป็นเหมือนทั้งค่านิยมและทั้งสร้างความชอบธรรมให้กับชนชั้นนักรบในสังคมแต่ในฐานใหญ่สุดของพีระมิดและยังเป็นฐานที่อยู่ล่างสุดนั่นก็คือชาวบ้านแต่จะแบ่งหลักๆได้เป็น3กลุ่มแรกชาวนาอิสระนี่ถือเป็นชาวนาที่มีอิสระมากที่สุดเพราะไม่ต้องผูกติดกับที่ดินของขุนนางแบบถาวรพวกเขาเช่าที่ดินทำมาหากินจากขุนนางโดยตรงโดยจ่ายเป็นเงินสดมากกว่าการใช้แรงงานล้วนๆและข้อดีของพวกเขาคือสามารถย้ายถิ่นฐานได้ขายสิทธิ์การเช่าได้และโดยทั่วไปไม่ต้องขออนุญาตขุนนางในเรื่องที่สำคัญอย่างเช่นการแต่งงานหรือส่งลูกไปเรียนแต่ข้อเสียของพวกเขาก็คือความไม่มั่นคงหากปีไหนผลผลิตเสียหายขุนนางไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือและชาวบ้านอิสระอาจจะถูกยึดหรือถูกไล่ออกจากที่ได้ง่ายกว่ากลุ่มที่มีความผูกพันทางกฎหมายกับขุนนางกลุ่มที่2ชาวนาติดที่ดินซึ่งกลุ่มนี้เป็นคนส่วนใหญ่ในยุคกลางซึ่งก็หมายความว่าจะไม่สามารถย้ายออกไปไหนได้ตามใจชอบหน้าที่หลักของพวกเขาคือทำงานให้ขุนนางโดยตรงและต้องส่งผลผลิตส่วนหนึ่งให้กับขุนนางเป็นค่าตอบแทนอย่างไรก็ตามชาวนาติดที่ดินก็จะได้รับความคุ้มครองอย่างเช่นขุนนางห้ามไล่ออกไปง่ายๆตราบใดที่พวกเขายังทำหน้าที่อยู่และขุนนางจะต้องช่วยคุ้มกันเมื่อเกิดการปล้นสะดมหรืออยู่ในช่วงสงครามแต่ข้อเสียของพวกเขานั้นก็เยอะมากเช่นกันเพราะจะไม่สามารถย้ายบ้านได้แต่งงานหรือแม้แต่ขายวัวก็จะต้องขออนุญาตและต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนกลุ่มสุดท้ายคือชาวนาไร้ที่ดินนี่คือกลุ่มที่ต่ำสุดในระบบพวกเขาจะมีที่ดินที่น้อยมากบางคนมีที่แค่พอจะปลูกกระท่อมพวกเขาจึงจะต้องรับจ้างทำงานจิปาถะเป็นแรงงานราคาถูกให้กับไร่คนอื่นหรือทำงานให้หลอดเพื่อแลกอาหารและโอกาสในการมีชีวิตรอดชีวิตของคนกลุ่มนี้จึงขึ้นอยู่กับงานรายวันและความเมตตาของผู้ที่มีที่ดินมากกว่าแต่ในช่วงปลายของยุคกลางเริ่มมีชนชั้นใหม่เกิดขึ้นนั่นคือชนชั้นกลางในเมืองอย่างเช่นพ่อค้าช่างฝีมือแพทย์และผู้ที่มีการศึกษาคนกลุ่มนี้ไม่ได้เติบโตมาจากระบบศักดินาแต่เติบโตมาจากเงินและการค้าพวกเขามักจะรวมตุ่มกันเป็นสมาคมหรือที่เรียกว่ากิลด์เพื่อเป็นการควบคุมมาตรฐานสินค้าราคาและการคุ้มครองสมาชิกการขยายตัวของคนกลุ่มนี้สำคัญมากเพราะมันทำให้พลังทางเศรษฐกิจเริ่มหลุดออกมาจากที่ดินและไปสู่เมืองและตลาดซึ่งทำให้เกิดการสั่นคลอนในระบบศักดินาเป็นอย่างมากและถ้าระบบศักดินาเป็นเหมือนโครงสร้างเมืองระบบแมนเนอร์ก็เหมือนเป็นเศรษฐกิจที่ทำให้มันอยู่ได้เพราะแมนเนอร์แห่งหนึ่งสามารถผลิตและพึ่งพาตนเองได้โดยในแมนเนอร์ก็จะมีบ้านของลอร์ดที่เป็นปราสาทแปลงสำหรับปลูกพืชของชาวบ้านและจะมีหมู่บ้านโรงสีโรงอบขนมปังและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆรวมไปถึงป่าไม้ที่ผู้คนจะใช้ร่วมกันแต่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของลอร์ดแต่แมนเนอร์ไม่ได้มีแค่แรงงานแต่มันจะมีการเก็บภาษีและค่าธรรมเนียมอย่างเช่นภาษีที่ลอร์ดจะเก็บเมื่อยามจำเป็นอย่างเช่นภาษีความตายที่ครอบครัวจะต้องจ่ายเพื่อทำการสืบทอดสิทธิ์ในการทำมาหากินค่าธรรมเนียมเมื่อบุตรสาวจะแต่งงานส่วนแบ่งผลผลิตที่จะต้องมอบเป็นค่าเช่ารวมไปถึงค่าธรรมเนียมในการใช้โรงสีหรือเตาอบที่หลอดเป็นคนควบคุมอยู่สิ่งเหล่านี้ทำให้หลอดมีรายได้หลายทางแต่ก็เป็นภาระของชาวบ้านที่ไม่ใช่แค่เหนื่อยแต่ยังมีภาระอื่นที่แทรกอยู่ในทุกช่วงชีวิตตั้งแต่เกิดแต่งงานทำมาหากินไปจนถึงตายและหลอดยังมีอำนาจในการตัดสินคดีโดยในแมนเนอร์จะมีศาลในการตัดสินคดีอย่างเช่นเรื่องสิทธิ์ในการใช้ที่ดินการทำผิดกฎหมายหรือการทะเลาะวิวาทภายในชุมชนซึ่งหลอดก็จะมีสิทธิพิจารณาคดีในพื้นที่ที่ตัวเองดูแลอยู่และศาสนาคริสต์ก็เป็นหนึ่งในฟันเฟือง
องในระบบศักดินาเพราะคริสตจักรเป็นเจ้าของที่ดินรายใหญ่โดยบิชอปจะถือครองที่ดินเป็นจำนวนมากและมีทรัพยากรเป็นของตนเองที่ดินจำนวนมากมาจากการบริจาคของขุนนางที่หวังจะไถ่บาปหรือหวังให้ขึ้นสวรรค์หลังความตายคนจำนวนมากจึงยอมรับว่าการเกิดมาเป็นชาวบ้านหรือเป็นกษัตริย์เป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้แล้วการที่จะก้าวไก่ลำดับชั้นจึงถูกมองว่าไม่ใช่แค่เป็นกบฏต่อรัฐแต่ยังเป็นการขาดพระประสงค์ของผู้เป็นเจ้าด้วยแนวคิดนี้ทำให้ช่วยลดแรงปะทะในสังคมที่เหลื่อมล้ำทำให้ระบบค่อนข้างยั่งยืนและก็มาถึงช่วงเวลาที่ระบบศักดินาเริ่มเสื่อมถอยซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดอย่างรวดเร็วแต่มาจากการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหลายระลอกและจุดเปลี่ยนใหญ่ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการมาถึงของกาลาโลกหรือ Black Death ในปีคศ 1347 ถึง 1351 กาลาโลกได้ฆ่าประชากรเป็นจำนวนมหาศาลและเมื่อแรงงานลดลงอย่างฉับพลันขุนนางก็ขาดคนทำงานให้ผลผลิตก็ลดลงรายได้ก็ลดลงตามไปด้วยแต่ในทางกลับกันชาวบ้านที่รอดชีวิตอยู่กลับมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้นและสามารถเรียกร้องค่าแรงเพิ่มขึ้นได้หรือสามารถย้ายไปหาหลอดใหม่ที่ดูแลตนดีกว่าทำให้หลายพื้นที่เริ่มเปลี่ยนจากการทำงานแลกที่อยู่ไปสู่การรับค่าเช่าเป็นเงินสดแล้วจ้างแรงงานแบบอิสระแทนพร้อมกันนั้นระบบเศรษฐกิจการเงินและการค้าเริ่มฟื้นตัวขึ้นเมืองเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นการค้าต่างเมืองเริ่มมีบทบาทมากขึ้นทำให้กษัตริย์เริ่มมีรายได้จากภาษีศุลกากรทำให้สามารถจ้างทหารมืออาชีพเองได้ไม่ต้องพึ่งการระดมพลแบบเดิมเมื่อรัฐเริ่มมีทรัพยากรและกองทัพเป็นของตนเองอำนาจของขุนนางท้องถิ่นก็ค่อยๆลดลงและชนชั้นกลางในเมืองที่ร่ำรวยขึ้นก็เริ่มซื้อที่ดินเพื่อยกระดับสถานะตนเองให้เป็นขุนนางใหม่ที่ไม่ได้ผูกกับระบบศักดินาแบบเดิมและอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ช่วยตอกฝาลงให้ระบบศักดินานั่นก็คือเทคโนโลยีทางการทหารการมาของดินปืนและปืนใหญ่ที่สามารถทำลายปราสาทที่เป็นหัวใจหลักสำคัญของระบบศักดินาได้อย่างง่ายดายและการเกิดกองทัพประจำการทำให้การพึ่งพาอัศวินในฐานะกำลังหลักลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ม้าเกราะปราสาทไม่ได้การันตีชัยชนะและความปลอดภัยอีกต่อไปทำให้อำนาจของขุนนางในท้องถิ่นลดลงอย่างถึงที่สุดและทั้งหมดนี้ก็คือระบบศักดินาในยุคกลางระบบที่ทำให้ที่ดินไม่ใช่แค่พื้นที่เพาะปลูกแต่ทำให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างอำนาจเป็นสัญญาแลกเปลี่ยนกับความคุ้มครองและเป็นโซ่ที่ผูกคนจำนวนมหาศาลไว้กับชีวิตเดิมๆจากกษัตริย์สู่ขุนนางจากขุนนางสู่อัศวินและจากอัศวินลงมาถึงชาวบ้านทุกคนอยู่ในพีระมิดเดียวกันเพียงแต่คนละชนชั้นเท่านั้นเองขอบคุณที่รับชมนะครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้เลยนะครับสามารถไปสมัครสมาชิกได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ